วันนี้เลยเปิดวันอาทิตย์วันเดียวเมื่อวานไปโรงพยาบาลไปให้แอนติบอดีเป็นภูมิคุ้มกันมะเร็ง2 เดือนต้องไปทีหนึ่งพวกเราตั้งอกตั้งใจภาวนานะหลวงพ่อไปโรงพยาบาลเนี่ยเห็นเลยเด็กๆก็ป่วยคนหนุ่มคนสาวก็ป่วยนะไม่เฉพาะคนแก่เกษียณหรอกไม่ใช่คนเจ็บคนตายเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยชีวิตจริงๆแล้วเป็นของไม่แน่นอนที่ทำให้คนไทยตายเยอะๆถ้าเป็นโรคมะเร็งเป็นแชมป์สาเหตุการตายหลักๆตัวหนึ่งก็คืออุบัติเหตุอย่างเขาเรียกให้ใส่หมวกกันน็อกก็ไม่อยากใส่รู้สึกเสียเสรีภาพในการเอาหัวโขกพื้น เสรีเยอะไปจนไม่มีระเบียบวินัยหรือเมาเหล้าแล้วขับรถอย่างเงี้ยไม่ถูกอยู่แล้วอุบัติเหตุเยอะแยะเลยชีวิตนะเป็นของไม่แน่นอนเราไม่เมาเหล้าเราขับรถดีถูกกฎจราจรไอ้ขี้เมามันทับเรามันชนเราได้ที่มันข้ามเกาะมาคนโบราณได้ยินคำนี้ต้องตกใจนะว่าขี่รถข้ามเกาะเกาะสมุยงั้นเราอยู่ด้วยความประมาทไม่ได้เลยเราจะตายเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้นี่เพราะเรื่องอุบัติเหตุหลวงพ่อรู้จักมีอยู่คนนะเป็นแม่ครัวที่วัดแห่งหนึ่งแข็งแรงเสียงดังเอาลูกมาบวชเนรด้วยนะอยู่ในวัดนั้นนะแกอยู่เชิงเขาเนี่ยเสียงจะขึ้นไปยอดเขาเลยเวลาลมพัดนะเสียงขนาดนั้นแข็งแรงมากวันหนึ่งไปกินข้าวตอนเช้านี่แหละได้ยินเสียงอ๊อกอ๊อกอ๊อกสงสัยเสียงอะไรสำลักข้าวตายไปแล้วตายในเวลา5 นาทีเองคนแข็งแรงนะสำลักอาจจะชอบกินไปคุยไปก็ได้ไม่ได้ระวังสะอึกขึ้นมานะข้าวหลอดลมหายใจไม่ได้5 นาทีนะตายแล้วชีวิตนี่เป็นของไม่แน่นอนอย่างยิ่งเลยนะเราต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองอบรมจิตใจของเราอย่างน้อยที่สุดนะให้จิตมันตั้งมั่นขึ้นมาจิตเป็นกุศลขึ้นมาถ้าจะต้องตายด้วยจิตที่เป็นกุศลเราไปเกิดใหม่ในภพที่ดีภาวนาต่อถ้าเราตายในจิตที่เป็นอกุศลเราไปเกิดในภพที่เลวไม่ได้ภาวนาพัฒนาตัวเองต่อไปไม่ได้จะแย่ลงไปอย่างไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นอะไรเงี้ยพวกอสุรกายเนี่ยภูมิจิตของเขานะมันไม่ใช่บ้าเลือดนะเซลล์จัดแต่ขี้ขลาดพวกเราลองสังเกตให้ดีพวกที่โฉงฉางนะลึกๆบางทีขี้ขลาดนะคนกล้าบางทียิ้มไม่พูดอะไรมากอสุระเพราะว่าไม่ใช่เทวดาไม่กล้าหาญคนก็แปลว่าไม่กินเหล้าแต่หลวงพ่อว่าไม่ใช่เห็นมันกินเหล้าเยอะพวกเนี้ยไม่ชอบกินเหล้า
พวกขี้เมามันจะว่าคนไม่กินเหล้าว่าพวกอสุรกายของเขาพวกสุรกายกินแต่สุราไปสุรินทร์นะเขามีคำขวัญนะไปสุรินทร์ต้องกินสุราถ้าไม่กินสุรามันก็เหมือนหมาสุรินทร์แม้สำนวนมันชวนตกนรกจริงนะเรายอมเป็นหมาสุรินทร์ไม่กินสุราเนี่ยถ้าตายในขณะที่จิตเป็นกุศลนะเราก็จะไปสุคติ ถ้าตายในขณะที่จิตเป็นอกุศลเราจะไปทุคติเราอาจจะตายใน1 นาที2 นาทีหรือไม่กี่วินาทีงั้นถ้าเราต้องฝึกจิตของเราให้ชำนาญเคยมีเด็กที่ทำงานหลวงพ่อคนนะอยู่ตึกแถวบ้านเป็นตึกแถวตึก3 ชั้นชั้นบนสุดเนี่ยระเบียงขอบตึกข้างบนนะมีที่แคบๆอยู่แค่นี้มันอยู่ใกล้เสาไฟแรงสูงเพราะนั้นฝนตกแล้วมันหลังคารั่วน้ำซึมเข้ามาสงสัยว่ามันรั่วตรงไหนพอฝนหยุดแล้วออกไปดูผนังยังเปียกอยู่เอามือไปแตะผนังเนี่ยจะเกาะอย่างเงี้ยนะเกาะแล้วเกาะติดเรียกว่าเกาะติดจริงๆคือเกาะแล้วไม่หลุดละไฟฟ้ามันรั่วมาใส่ขณะจิตแรกงงว่าเกิดอะไรขึ้นขณะต่อมารู้ว่าไฟดูดขณะต่อมาตกใจนะเราก็พยายามจะช่วยตัวเองพยายามจะดึงออกแล้วก็ดึงไม่ได้เราก็กลัวมากเลยรู้ว่าต้องตายแน่พอรู้ว่าต้องตายแน่นะใจสลดเลยใจเศร้าโศกเสียดายชีวิตอาลัยอาวรณ์ครอบครัวพ่อแม่แล้วก็ตายเนี่ยในเวลาชั่วไฟฟ้าดูดปุ๊บเดี๋ยวนี้นะจิตทำงานไปตั้งหลายช็อตนะจิตทำงานเร็วมากนะเราต้องฝึกให้ได้วิธีฝึกไม่ใช่ไปลองซ้อมให้ไฟดูดนะ วิธีฝึกก็คืออย่างเวลาที่เราเผลอๆหลงเนี่ยเราสามารถรู้สึกตัวมีจิตตั้งมั่นรู้ตื่นเบิกบานเป็นกลางได้ไหมเราสามารถมีจิตที่รู้สึกตัวนะจิตใจตื่นขึ้นมาเบิกบานแล้วก็เป็นกลางไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในกายในใจเราเนี่ยจิตดูนี้ฝึกได้เราก็คอยสังเกตตัวเองอย่างเวลาเราเผลอเราใจลอยนะเรารู้สึกตัวเนี่ยจิตเราเข้าที่ได้เมื่อไหร่บางคนรู้สึกตัวนะจิตยังอ้อยส้อยอ้อยอิงอยู่กับกิเลสอยู่กับอารมณ์จิตยังจับอารมณ์ไม่ปล่อยนะเคยเห็นไหมจิตมันไปจับอารมณ์บางทีจับอยู่กลางหน้าอกนะจับแน่นเลยดูไงแล้วอึดอัดยิ่งดูยิ่งอึดอัดนะไม่ยอมปล่อยอะไรเงี้ยอึดอัดอย่างนั้นก็ไปทุคติจิตก็ไปทุคติแล้วไปจับเอาความโกรธความอะไรเงี้ยนะตกนรกไปความเศร้าหมองตกนรกไปเป็นโทสะถ้าไปจับเอาความโลภก็ไปเป็นเปรตถ้าไปจับเอาโมหะได้เป็นเดรัจฉานได้เป็นเดรัจฉานถ้าจิตไปจับสภาวะที่รู้ตื่นขึ้นมายังต่ำเป็นมนุษย์เป็นเทวดานะถ้าจิตหลบเข้าฌานเลยก็เป็นพรหมทิ้งร่างกายชั่วขณะเดียวเท่านั้นเองนาทีตัดสินอนาคตของเราชาติหน้าทั้งชาติเนี่ยเกิดในขณะจิตเดียวนั่นเองจิตดวงสุดท้ายนั้นจะเป็นกุศลหรืออกุศลงั้นเราต้องพยายามฝึกสติไว้นะ
เมื่อไหร่มีสติเมื่อนั้นจิตเป็นกุศลนี่เป็นกฎของธรรมะเลยสมาธิไม่ได้นะเมื่อไหร่มีสมาธิเมื่อนั้นอาจจะไม่ใช่กุศลก็ได้อาจจะเป็นอกุศลก็ได้เพราะสมาธิเนี่ยเกิดกับจิตที่เป็นอกุศลก็ได้อย่างจิตด่าคนอื่นนะเราไปด่ากับเขาใช่ไหมมีสมาธิไหมไม่งั้นสรรหาวลีอันไพเราะสะใจไม่ได้ต้องใจมีสมาธิจะยิงหัวคนก็ต้องมีสมาธิงั้นเวลาทำอกุศลนะจิตก็มีสมาธิงั้นเราจะมาแค่ว่าเราจะฝึกสมาธิไม่พอตัวสำคัญต้องฝึกสติเพราะสติเนี่ยเป็นองค์ธรรมที่เกิดร่วมกับจิตที่เป็นกุศลทุกดวงและสติที่พิเศษที่สุดนะคือสติปัฏฐานถ้าสติรองลงมาเนี่ยเป็นสติที่เป็นกุศลนึกถึงอารมณ์ที่เป็นโลกิยะกุศลอย่างเวลาเกิดอะไรขึ้นมาพุทโธพุทโธพุทโธไปไม่ได้เดินวิปัสสนานะนี่เป็นสมถะจิตก็เป็นกุศลเหมือนกันพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นมาก็พุทโธพุทโธไปคนโบราณเขาจะติดปากเกิดอะไรขึ้นเขาพุทโธพุทโธทำไมออกเสียงพุทโธเพราะคนไทยโบราณเสียงเหน่อพุทโธพุทโธนะเรามาได้ยินรุ่นหลังๆปู่ย่าตายายร้องพุทโธพุทโธที่จริงเราว่าเขาเสียงเหน่อเขาเลยว่าเราเสียงเหน่อเพราะเขาเป็นเจ้าของประเทศมาก่อนคนอยุธยาเนี่ยเสียงแบบไหนรู้ไหมอยากรู้ไหมจำได้ไหม เคยได้ยินเขาพากย์โขนไหมเคยดูคนแล้วเขามีการพากย์การบรรยายด้วยคนอื่นพูดนั่นแหละเสียงอยุธยาละแล้วมันยังรักษามาอยู่ในเรื่องโขนอยู่ยังรักษาอยู่ในโขนมีเพลงง้าวอยู่ชุดหนึ่งเพลงง้าวหรือเพลงทวนหลวงพ่อจำไม่ได้แล้วมันมาแทรกอยู่ในท่ารำละครเขามาเก็บไว้อยู่ในท่ารำละครเนี่ยคนโบราณเขารักษาวิชาเวลาเกิดอะไรขึ้นพุทโธพุทโธเราได้ยินพุทโธพุทโธเราขำไปเลยจิตไม่เป็นกุศลแล้วนะของเราพุทโธพุทโธพุทโธไปเราเหน่อแบบคนไทยภาคกลางจังหวัดกรุงเทพถามว่าคนกรุงเทพเสียงเหน่อไหมเหน่อก็เหน่อแบบกรุงเทพนั่นแหละใช่ไหมแล้วให้คนสุราษฎร์มาฟังเขาบอกคนกรุงเทพเสียงพิลึกแต่เราชอบเอาตัวเองเป็นตัวตั้งเราเลยว่าคนอื่นเสียงเหน่อของเราเนี่ยเสียงชัดกิเลสทั้งนั้นเลยพยายามฝึกนะให้สติเกิดเร็วที่สุดแล้วสติที่ดีเนี่ยไม่ใช่สติแค่ใช้อารมณ์ที่เป็นโลกิยะกุศลพุทโธธัมโมสังโฆคิดถึงร่างกายคิดถึงความตายคิดถึงร่างกายได้นะยังคิดถึงความตายอะไรอย่างเนี้ยมันพอจะต่อเข้ามาที่กายที่ใจได้ถ้าไปกำหนดจิตไว้ในความว่างอะไรเนี้ยเป็นโลกิยะกุศลก็ดีเหมือนกันอาจจะได้เป็นเทวดาได้เป็นพรหมได้นะแต่ว่าไม่มีปัญญาเวลาที่เราจะไปเกิดเนี่ยแต่ละคนที่เกิดเนี่ยนะมันเกิดด้วยองค์ธรรมที่เรียกว่าเหตุบางคนเกิดด้วยเหตุ2อย่างบางคนเกิดด้วยเหตุ3อย่างเรียกเหตุ2กับเหตุ3เหตุ2ก็คือเกิดด้วยอาโลภะอาโทสะอย่างเวลาเราเจ็บหนักจะตายนะเราคิดพุทโธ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 ในขณะนั้นไม่ได้โลภว่าอยากจะดีพิเศษอะไรคิดถึงแต่พระพุทธเจ้าฝากเป็นฝากตายอยู่กับพระพุทธเจ้าในขณะนั้นไม่เดือดร้อนรำคาญใจว่าเจ็บป่วยหนักทรมานไม่สนใจความเจ็บปวดไม่ดูที่เวทนานะรักษาที่ใจอันเดียวเลยพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อย
คิดถึงพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆนะจิตเป็นกุศลไม่มีโลภะไม่มีโทสะนะหรือกำหนดจิตดูเทียนนะจนชำนาญหลับตาลงไปเห็นเป็นดวงสว่างนะพอจะตายก็กำหนดจิตไปอยู่งั้นนะพวกนี้อโลภะอโทสะนะแต่โมหะเนี่ยยังก้ำกึ่งอยู่อย่างถ้าเราดูไฟแล้วใจเราไหลไปอยู่ที่ไฟนะใจยังเคลื่อนไปนะหลงเพลินอยู่กับไฟนะมีโมหะแทรกถ้าหลงเพลินนะถ้าจิตไปอยู่ที่ไฟแล้วรู้ว่าจิตอยู่ที่ไฟอันนี้มีสติมีความรู้สึกตัวนะไม่หลงงั้นเวลาพลาดไปสู่สมาธิเนี่ยบางทีโมหะสมาธิเกิดขึ้นนะจิตทรงสมาธิอยู่นะไม่มีโลภะไม่มีโทสะแต่โมหะครอบจิตที่พวกเรานั่งกรรมฐานกันนะนั่งแล้วเคลิ้มเคลิมมืดมืดมัวมัวใครเป็นบ้างต้องระวังนะถ้าตายไปด้วยจิตดวงนั้นเราจะไปเกิดด้วยจิตดวงนั้นจิตชนิดนั้นเหมือนกันเปรียบเลยตอนตายกับตอนเกิดเป็นจิตที่ก๊อปปี้กันออกมาเรียกดุบออกมาเลยเหมือนกันเปรียบเลยเราก็จะเกิดมาด้วยจิตที่ไม่มีราคะโทสะนะแต่มีโมหะเรียกว่าเกิดด้วยเหตุสองอย่างคืออาโลภะอาโทสะข้อเสียของเราก็คือเราจะภาวนายากมากในตำราบอกว่าภาวนาไม่ได้เป็นคนซึ่งเข้าขั้นอาภัพแล้วล่ะแต่ไม่อาภัพมากยังทำความดีทั่วๆไปอย่างนี้ได้สังเกตไหมคนในโลกนี้มีจำนวนมากคนไทยก็มีมากสนใจธรรมะมีนิดเดียวรู้สึกไหมเพราะอะไรเพราะมันมีโมหะมันมัวแต่หลงโลกทำไมมันหลงโลกก็มันเคยชินมาตั้งแต่ชาติก่อนที่จะหลงโลกมันก็หลงโลกสิแต่ถ้าคนไหนเวลาตายนะตายด้วยสติด้วยสมาธิมีปัญญายิ่งทำวิปัสสนาอยู่นะเห็นรูปนามกำลังจะแตกดับจิตเป็นกลางรู้รูปรู้นามตามความเป็นจริงมีสติรู้รูปนามตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางจิตเดินวิปัสสนาอยู่จิตตั้งมั่นด้วยเป็นกลางด้วยไม่ยินดีไม่ยินร้ายในรูปที่กำลังจะแตกดับไม่หวั่นไหวในความเจ็บที่เกิดขึ้นจิตทรงตัวเด่นดวงอยู่ทำหน้าที่รู้อยู่เวลาตายเนี่ยตายด้วยเหตุสามอโลภะอโทสะอโมหะเกิดมาเนี่ยเขาเรียกว่าติเหตุกะบุคคลผู้เกิดด้วยเหตุสามถ้าเป็นทวิเหตุกะเกิดด้วยเหตุสองไม่มีราคะไม่มีโทสะแต่มีโมหะมันจะภาวนาไม่ได้พอมานั่งสมาธิมันก็จะชินที่จะเคลิ้มหรือนั่งแล้วก็มืดเหมือนเดิมเพราะงั้นต้องระมัดระวังนะต้องพยายามสู้มันต้องพยายามต่อสู้อย่าไปปล่อยใจให้จมอยู่ในความมืดความมัวพยายามรู้สึกตัวให้มากๆไว้ตอนจะตายเนี่ยตายด้วยความรู้สึกตัวรู้ตื่นเบิกบานด้วยใจที่เป็นกลางแล้วเราจะมาต่อยอดในชาตินี้ง่ายเราเกิดด้วยเหตุสามอย่างบางคนตอนเด็กๆเกิดสถานการณ์บางอย่างทำให้ตกใจอย่างไฟไหม้ข้างบ้านตกใจถ้าจิตดีดผางออกมาเป็นผู้รู้เลยอันเนี้ยเคยฝึกเคยทำมาแล้วจิตที่มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเด่นดวงขึ้นมานะมีปัญญาเห็นทุกอย่างขันธ์เนี่ยแตกกระจายตัวออกกระจายออกเองเลยไม่ต้องฝึกถึงจุดนั้นไม่ต้องฝึกเลยมันแตกตัวออกเองจิตเป็นคนดูเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นกลางเนี่ยมันเคยเป็นมันก็เป็นได้อีกง่ายถ้ามันไม่เคยเป็นก็ต้องฝึกนะไม่ใช่ว่าเราเกิดมาด้วยเหตุสองมีโมหะมากเราก็ต้องปล่อยตัวปล่อยใจให้มีโมหะไปเรื่อยๆเราไม่ยอมจำนนกับกรรมเก่านะ
เราต้องสร้างกรรมใหม่ที่เข้มแข็งที่ดีตัวที่ชี้ขาดชีวิตเราจริงๆคือกรรมใหม่นะตัวนี้แหละตัวชี้ขาดบางคนเกิดมายากจนใช่ไหมโอ้ชีวิตนี้จนนะก็คิดแต่ว่าดวงมันเกิดมาจนมันก็จนทั้งชาติแหละถ้ามันทำเหตุขยันทำมาหากินรู้จักอดออมรู้จักเลือกคบคนที่ดีๆนะคบคนดีเขาก็จะแนะนำนะช่องทางจะมีผลประโยชน์นะถ้าคบกัลยาณมิตรขึ้นมาอย่างนี้นะก็เป็นช่องทางทำให้มีรายได้ขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็รู้จักดำรงตนอย่างพอเพียงมีชีวิตที่พอเพียงเนี่ยถ้าทำได้นะรู้จักทำมาหากินรู้จักเก็บออมนะรู้จักคบคนที่ดีๆนะแล้วก็ดำรงชีวิตอย่างพอเพียงนะอย่างนี้จะล้างกรรมเก่าไม่ได้ล้างแบบไปแก้กรรมนะกรรมส่วนกรรมแต่ว่าอิทธิพลของกรรมเก่าที่ทำให้จนเนี่ยจะค่อยๆหมดอิทธิพลลงไปเพราะกรรมใหม่ที่ดีเนี่ยไปเจือจางอิทธิพลของกรรมเก่าเหมือนเรามีน้ำเกลืออยู่ถ้วยหนึ่งนะเค็มปีเลยกินไม่ได้นะเราเติมน้ำจืดลงไปเติมน้ำสะอาดลงไปเรื่อยๆนะเติมไปสักตุ่มหนึ่งน้ำนี้กินได้ละเกลือยังอยู่ไหมเกลือยังอยู่แต่เจือจางน้ำเกลือนี้เจือจางกินได้ละกรรมเก่าก็เหมือนเกลือเค็มๆนั่นแหละไปกินทั้งดุ้นก็ไม่ไหวจะไปให้มันหายไปเลยมันก็เป็นไปไม่ได้งั้นเราทำกรรมใหม่ที่ดีนะเพื่อเจือจางอิทธิพลของกรรมเก่าฟังให้ดีนะทำกรรมใหม่ที่ดีเพื่อเจือจางอิทธิพลของกรรมเก่าไม่ใช่เพื่อล้างกรรมเก่าล้างไม่ได้กรรมทำแล้วทำเลยงั้นบางคนจะมาขออโหสิกรรมหลวงพ่อบอกกรรมขอกันไม่ได้ขอหลวงพ่อได้แค่ขอขมาว่าได้ทำผิดไปแล้วนะล่วงเกินหลวงพ่ออะไรเนี่ยคนชอบมาขอแต่เดิมจะมาขออโหสิกรรมบอกหลวงพ่อให้ไม่ได้หลวงพ่อไม่มีอำนาจเหนือกรรมของใครอโหสิกรรมแปลว่ากรรมที่ให้ผลสำเร็จแล้วรับไปแล้วแล้วเป็นอโหสิกรรมมันหมดอิทธิพลไปแล้วไม่ใช่ยกให้กันได้งั้นอย่าไปทำกรรมชั่วนะยังไงก็ตามมันตามเราแน่นอนเล็กๆน้อยๆยังไงก็ตามตอนเด็กๆหลวงพ่อสนนะอย่างเด็กเล็กเลยไปเอาลวดสลิงมาแกว่งเห็นข้างข้าวมันบินสงสัยว่าทำไมมันบินเร็วเราจะตีทันไหมไม่ได้คิดจะทำร้ายสัตว์นะคิดอยากรู้ว่าเราจะตีมันทันไหมไม่เคยทันเลยเอาไม้ไปดักตีนะไม่เคยถูกก็พัฒนาใช้ลวดสลิงมาแกว่งมันเร็วกว่าเอาไม้หมุนดักอยู่อย่างนี้นะดักพอมันมาก็ปุ๊บไม่เคยทันเลยวันหนึ่งไปดักอยู่ก่อนนะมันมาเราตีไว้ก่อนไปโดนหลังมันเข้าปุ๊บลงไปที่พื้นเลยนะไม่ตายหรอกไม่ได้มีแผลบาดเจ็บอะไรนะแต่มันเจ็บมันลงไปอยู่ที่พื้นนะมันขยับปีกอย่างเงี้ยอยู่ที่พื้นเราเนี้ยใจสลดมากเลยนะสงสารอย่างร้ายแรงรุนแรงนะไปดูเดี๋ยวนึงมันก็บินไปนะก็ยังชั่วหน่อยตอนมาภาวนานะมาหัดนั่งสมาธิภาวนาอยู่ตอนนั้นโตแล้วอายุสัก30แล้วได้30 กว่าแล้วนั่งสมาธิอยู่ปกตินั่งสมาธิจิตจะรวมรวดเร็วเลยวันนั้นจิตก็รวมนะแล้วพอจิตเคลื่อนขึ้นนิดหนึ่งถอยขึ้นมานิดหนึ่งออกมารับรู้ความรู้สึกข้างนอกนิดเดียวได้ยินเสียงควับมาเลยนะเสียงเหมือนแส้หัวเท่ากลางหลังเลยใจเนี่ยสะท้านทั้งตัวเลยนะตัวก็สะท้านเลยใจก็สะท้านเลยใจเนี่ยสั่นริกเลยเจ็บแล้วก็เห็นภาพข้างข่าวเนี่ยนะขยับปีกอยู่เราโอ้กรรมนี้ให้ผลเรียบร้อยแล้วเนี่ยอโหสิกรรมไม่ใช่ไม่ต้องรับนะงั้นอย่าเที่ยวไปขออโหสิกรรมใครนะบางคนทุเรศมากเลยต้องไปถามผู้รู้กูรูทั้งหลายนะบอกเนี่ยให้ไปขอขมาคนนู้นสิไม่เคยรู้จักเขาเลยเที่ยวไปขอขมาเขาแล้วนะบางคนก็จะมาขอขมาหลวงพ่อถามทำไมต้องมาขอขมามีผู้แนะนำมาบอกแล้วเชื่อได้เหรอว่าจริงชาวพุทธจะไม่งมงาย
นะทุกอย่างจะต้องมีเหตุมีผลนะอย่างงมงายเจ้ากรรมนายเวรของเราไม่ใช่ผีไม่ใช่จิตวิญญาณของผู้อื่นเจ้ากรรมนายเวรของเราคือชนกกรรมคือกรรมที่ส่งผลให้เราเจออันนี้แหละนั่นแหละคือตัวเจ้ากรรมนายเวรของเราก็คือกรรมที่เราสร้างไว้เองนั่นแหละคือตัวเจ้ากรรมนายเวรนะงั้นเมื่อกรรมจะให้ผลเนี่ยช่วยไม่ได้แต่ทำกรรมใหม่ที่ดีอิทธิพลของกรรมเก่ามันก็จะไม่สามารถแสดงได้เต็มที่อย่างพระวงคุริมานก่อนจะเป็นพระนะฆ่าคนเป็นพันนะความจริงเกินพันอีกแต่ว่าลืมนับพอลืมนับแล้วเลยเริ่มนับใหม่เลยไปตัดนิ้วเข้ามาตัดไว้คนที่ครบพันนะคือแม่กำลังจะฆ่าแม่อุตส่าห์ออกจากบ้านมานะมาตามองคุลิมานจะให้เลิกเป็นโจรแม่จะมาช่วยลูกอะแต่ลูกเนี่ยคลุ้มคลั่งแล้วจิตใจเนี่ยป่าเถื่อนเต็มทีแล้วไม่รู้แล้วจำแม่ไม่ได้นะเจอก็จะฆ่าแล้วนี่พระพุทธเจ้าท่านดูแล้วว่าองคุลิมานเนี่ยบารมีเต็มแล้วควรจะบรรลุพระอรหันต์ในชีวิตนี้แหละนะเต็มแล้วต้องบรรลุพระอรหันต์แล้วงั้นท่านก็เลยไปโปรดถ้าองคุลิมานยังไม่มีคุณภาพจิตพอนะพระพุทธเจ้าก็โปรดไม่ได้พระพุทธเจ้าโปรดทุกคนได้ไหมอย่างโจรมันจะไปฆ่าคนเนี่ยท่านไม่เห็นโปรดเลยท่านก็โปรดไม่ได้บารมีมันไม่มีต้นทุนมันไม่มีนี่องคุลิมานเนี่ยต้นทุนมีจะฆ่าแม่พระพุทธเจ้าก็เดินผ่านมาให้เห็นองคุลิมานรู้สึกฆ่าผู้หญิงแก่ๆคงไม่ขลังหรอกฆ่าพระหนุ่มๆนี่ขลังกว่าก็เลยไล่ฟันพระพุทธเจ้าพระเจ้าท่านใช้วิชาหนึ่งนะย่นระยะทางไล่ตามท่านเดินช้าๆเนี่ยแต่ก้าวมันเร็วหลวงพ่อไม่เคยเจอวิชาย่นระยะทางหลวงพ่อเคยเจอวิชายืดระยะทางนะมันยืดจริงๆนะคราวหนึ่งดึกแล้วล่ะเดินอยู่ริมทางรถไฟทางรถไฟเนี่ยมันเชื่อมถนนสองสายถนนกรุงเทพนนท์หรือประชาราษฎร์อะไรกรุงเทพนนท์อะไรเนี่ยนะกับถนนประชาชื่นมันมีรางรถไฟอยู่ตรงบางซ่อนเราจะตัดข้ามฝั่งนะเราตัดทางรถไฟนี้เมื่อก่อนไม่มีถนนอะไรมากหรอกเดินตัดทุ่งตัดทางรถไฟนะไปกลางคืนไปผ่านดงหญ้าหนึ่งดงหญ้าเดินเราก็ผ่านทุกวันนะผ่านอยู่เรื่อยๆเห็นอยู่เรื่อยๆมันก็เดินแป๊บเดียวก็พ้นวันนั้นเดินเท่าไหร่ก็ไม่พ้นมันยืดไปเรื่อยๆนะยืดไปจนเราเฉลียวใจเฮ้ยนี่มันผิดปกติแล้วมันผิดปกติแล้วมันจะหลอกให้เราเดินจนรถไฟทับเราหลวงพ่อทำไงรวมจิตฟึบเข้ามานะด้วยความชำนาญเนี่ยรวมเข้ามาแล้วย้อนออกไปดูเดินอยู่2-3 ก้าวก็ทะลุแล้วตอนเช้าอีกวันไปดูนะระยะทางของก่อหญ้าเนี่ย3 เมตรเองกลางคืนน่ะเดินอยู่นั่นน่ะยืดนี่วิชายืดระยะทางนะว่าจะไปขอเรียนกับมันแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องงั้นเวลาโยมจะมาวัดมากๆจะได้ยืดระยะทางจากปากซอยมาถึงนี่นะสัก200 โลอะไรเนี่ยนะได้น้อยหน่อยกรรมนะแก้ไม่ได้นะกรรมต้องชดใช้แต่พระองคุลิมานเนี่ยทำกรรมดีที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาคือเป็นพระอรหันต์บรรลุพระอรหันต์ขึ้นมาทำไมบรรลุได้ในขณะที่บรรลุพระอรหันต์ไม่ได้ฆ่าใครไม่ได้ผิดศีลตอนนั้นมีศีลแล้วคนละขณะกันนะคนละชีวิตกันเลยเกิดใหม่แล้วคือเกิดเป็นภิกษุไม่ฆ่าใครไม่ทำร้ายใครแล้วก็จิตใจมีสมาธิท่านฝึกมามากแล้วท่านถึงจะพร้อมที่จะเป็นพระอรหันต์ท่านเจริญปัญญาแล้วท่านก็เป็นพระอรหันต์พอเป็นพระอรหันต์แล้วไปบิณฑบาตโดนคนเอาก้อนหินเอาไม้นะคว้างหัวแตกกลับมานะข้าวปลาไม่ค่อยได้ฉันหรอกยกเว้นไปเจอคนที่เขาไม่รู้จักบางวันโดนบาดแตกข้าวก็ไม่ได้ฉันนะกลับมาหาพระพุทธเจ้าบอกนี่ต้องใช้ถ้าเธอไม่ใช้ตรงนี้นะแล้วเธอไม่บรรลุ
อรหัตตมรรคอรหัตตผลเนี่ยเธอต้องตกนรกยาวนานมากเลยกรรมที่จะต้องตกนรกเนี่ยเป็นกรรมสาหัสฆ่าคนเป็นพันจะต้องตกนรกนานแต่เธอมารับผลเพียงแต่โดนท่อนไม้ก้อนอิฐโดนทุบโดนตีนะแค่บาดเจ็บนะไม่ถึงตายเพราะเขายังไม่ถึงขนาดฆ่าพระพวกนั้นชาวบ้านให้อดทนไว้นะเจริญเมตตาไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งไปบิณฑบาตนะผู้หญิงคนหนึ่งมาใส่บาตรผู้หญิงท้องแก่มาใส่บาตรแล้วพอใส่บาตรเสร็จแล้วเงยหน้าขึ้นไปเห็นเป็นองคุลิมานจำได้ก็ตกใจนะวิ่งแทนที่วิ่งเข้าประตูไม่หรอกมุดรั้วเลยรั้วคงเป็นรั้วต้นไม้เคยเห็นไหมรั้วกฐินรั้วกินได้อะไรประเภทนั้นมุดเข้าไปหัวผ่านในท้องติดหนีไม่ได้ดิ้นกระเดวกระเดวพระองคุลิมานท่านก็พูดบอกว่าน้องหญิงนะพระสมัยก่อนพูดกับผู้หญิงเพราะนั้นน้องหญิงเราเกิดใหม่แล้วนะในตระกูลพระอริยะเราไม่ได้ทำร้ายสัตว์ละเรามีแต่ความเมตตานะด้วยความจริงอันเนี้ยขอให้คันของเธอจงปลอดภัยขอให้เธอจงปลอดภัยแล้วท่านก็ไปผู้หญิงนี้คลอดลูกสบายมากเลยนะคลอดแบบอยากคลอดแล้วคลอดอีกเลยคลอดสะดวกนะแล้วก็เลยไปบอกคนนะพวกผู้หญิงท้องเนี่ยมีเยอะใช่ไหมมีเยอะพวกนี้ก็เลื่อมใสพระองคุลิมานคราวนี้ไปไหนนี่นะมีแต่คนท้องมาใส่บาตรแล้วคราวนี้เนี่ยท่านเจือจางผลของกรรมเก่าด้วยกรรมใหม่ที่ดีกรรมใหม่ที่ดีถึงขนาดอรหัตตมรรคอรหัตตผลนะเป็นกรรมใหม่ที่ดีเจือจางกรรมเก่าที่จะต้องตกนรกยาวนานงั้นเราจะไม่แก้กรรมแบบโง่ๆนะสร้างความดีไปชนกกรรมคือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยส่งผลให้เราเจอสิ่งนี้ขึ้นมาถูกด่าตกงานนะสามีมีกิ๊กอะไรเงี้ยเมียทิ้งลูกติดยาเนี่ยกรรมเก่าส่งผลมาทำกรรมใหม่ที่ดีตั้งหลักให้ดีอย่าตกใจอย่าเสียอกเสียใจใช้สติใช้ปัญญาไปแก้ปัญหาอิทธิพลของกรรมเก่ามันจะลดลงแทนที่สามีมีกิ๊กนะแค้นมันมากเลยเจอทีไรด่าทุกทีเลยมันเลยยิ่งมีกิ๊กหนักกว่าเก่าย้ายบ้านไปอยู่กับกิ๊กมันเลยมันมาแล้วก็พูดจากับมันดีๆโอ้โลมปฏิโลมล่อลวงยังไงก็ว่าไปเหอะมารยามี500 เล่มเกวียนก็รู้จักใช้ซะบ้างนะจะไปใช้บทด่าลูกเดียวเนี่ยนะมันหนีไปเลยนะก็ต้องมีเทคนิคบ้างเนี่ยใช้สติใช้ปัญญาในการแก้ปัญหานะชาวพุทธเป็นแบบนี้นะไม่ใช่สามีมีกิ๊กไปถามอาจารย์กูรูโอ้โน่นไปขอเข้ามาคนที่พระธาตุพนมนู่นไปขอให้ตายแก้อะไรไม่ได้หรอกงมงายไปศาสตร์ของพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรที่งมงายเลยนะเป็นการดำรงชีวิตที่ใช้เหตุผลทั้งสิ้นเลยเพียงแต่ว่าฝึกจิตให้ดีเพื่อตั้งหลักในการใช้เหตุผลได้ดีเท่านั้นเองนะแล้วกรรมเก่านะมันจะลดอิทธิพลลงกรรมเก่าของเรานี่แหละคือชนกกรรมหรือคือเจ้ากรรมนายเวรนะไม่ใช่ผีทั้งหลายมาเล่นงานเราเคยไปตีมันตายนะมันยังตกนรกอยู่ก็มีนะสู้กันเงี้ยมันก็มีโทสะมันตกนรกมันมาทำอะไรเราไม่ได้แต่กรรมเนี้ยมาเล่นงานเราได้งั้นให้เข้าใจสมัยเจ้ากรรมนายเวรก็คือชนกกรรมกรรมที่ทำให้เราเกิดปรากฏการณ์อันนี้เจออันนี้เกิดมาในชีวิตนี้เป็นอย่างนี้ต้องเจอสิ่งนี้นี่แหละเจ้ากรรมนายเวรวิธีจัดการก็คือทำกรรมใหม่ที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆล้างอิทธิพลกรรมเก่าที่เลวและชีวิตจะดีขึ้นเกิดมาด้วยเหตุ2ขยันภาวนาไปเรื่อยนะมันเพิ่มสติเพิ่มอะไรขึ้นมาโมหะมันลดลงอีกต่อไปภาวนาไปเรื่อยๆมันก็ภาวนาได้ชาติหน้ามันก็ภาวนาได้ขึ้นมาก็ทำจนได้แล้วงั้นฝึกนะฝึกตัวเองมีสติมีปัญญาในการดำรงชีวิตนะมีเงินก็อย่าใช้เปลืองเก็บไว้บ้างนะไปกินข้าวนิมนต์นะครับ